วันนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้มาเพียงคนเดียวดิฉันมีพิธีกรที่จะมาร่วมสร้างสีสันในเวทีแห่งนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะคุณอนุรักษ์สุริยาอมรชัยคุณชมพูนุชดีประสิทธิ์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลทินัมค่ะสวัสดีครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับอนุรักษ์สุริยาอมรชัยครับสวัสดีครับคุณทัตชนนะครับสวัสดีค่ะคุณอนุรักษ์นะครับมาสักครู่ได้แอบฟังอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะครับเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะก็เอาเครื่องคิดเลขมากดอยู่นะฮะเมื่อเช้าอะไรไปบ้างแล้วนะฮะนะหลายท่านเป็นไงครับคำนวณกันยังเห็นนั่งเงียบกันสนิทเลยนะฮะก็เนื้อหาดีมากเลยครับที่สำคัญเนี่ยทำให้เรารู้ถึงแคลอรี่เนาะกินอาหารเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมครับเนาะและถ้าทุกท่านเนี่ยทำได้แบบนี้นะครับพวกท่านก็จะควบคุมน้ำหนักเนี่ยเหมือนผมนะครับได้อย่างผมแล้วก็หุ่นดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับช่วงต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้างครับน่าสนใจมากเลยนะคะในช่วงต่อไปเราเป็นโปรแกรม bodykey by Nutrilite ค่ะเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่ท่านเดินทางมาไกลมากนะคะจากสถาบันสุขภาพ Nutrilite ว้าวนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าฮอตมากๆนะครับห้ามพลาดเลยนะครับผมแล้วก็ด็อกเตอร์ที่ให้ข้อมูลเราเนี่ยก็เป็นคนที่แอคทีฟมากๆเพราะฉะนั้นพวกเราต้องแอคทีฟด้วยจริงไหมครับอ้าวขอเสียงคนที่ยังแอคทีฟหน่อยเร็วนะครับและในช่วงเวลานี้ขอนำทุกท่านนะคะไปสู่ช่วงโปรแกรม bodykey by Nutrilite ค่ะขอเรียนเชิญนะคะดร.รินคอนเนอร์นักวิทยาศาสตร์อาวุโสสถาบันสุขภาพ Nutrilite และผู้แปลภาษารับเชิญคุณธเนศคุณกนกวรรณเต็มทรัพย์อนันต์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรค่ะปลดล็อกหุ่นสวยสุขภาพดีด้วยโปรแกรม bodykey by Nutrilite ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญดร.ลินคอนเนอร์นักวิทยาศาสตร์อาวุโสจากสถาบันสุขภาพ Nutrilite และผู้แปลภาษารับเชิญคุณธเนศคุณกนกวรรณเต็มทรัพย์อนันต์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ He taught me all of the Thai I know. เขาสอนภาษาไทยทุกอย่างที่ดิฉันรู้จัก So if I say anything wrong, it's his fault. ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ทเนศเองแหละเขาอย่าถามอีกว่าได้แปลตรงหรือเปล่า Just checking. ถ้าแปลตรงช่วยตบมือหน่อย I said is I translate correctly. Good. Well, hello everyone, and thank you so much for this wonderful welcome to Thailand. ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณในการต้อนรับที่อบอุ่นที่มาเมืองไทยครั้งนี้ค่ะ This is my second time I was able to come here, and I was so excited when I heard that I would be coming back. และนี่เป็นการมาเมืองไทยครั้งที่2นะคะและดีใจมากตอนที่ได้รับทราบว่าต้องมาเมืองไทยอีกแล้วเนี่ย So I rubbed it in to all of my friends at work and said, "Guess where I'm going?" แล้วก็บอกเพื่อนที่ทำงานทุกคนเลยบอกเนี่ยนี่แหละเมืองไทยฉันจะไปที่นั่นแหละ Going to Thailand. ไปที่เมืองไทยเชียวนะ And not only is it wonderful to be here, it's wonderful to present to you the program that we have today. และมีความสุขมากนะครับที่มาที่นี่เจอพวกท่านแล้วก็เป็นโปรแกรมที่สุดยอดมาก So as you can see, I am very happy, about, hey, go back one more. This Oh, I don't want to show my picture. your picture That picture. over here Yes, I am very happy to present to you today Amway's Nutrilite by bodykey assessment program. ก็อยากจะแนะนำนะโปรแกรม bodykey by Nutrilite นะแล้วก็นี่เป็นภาพของดิฉันค่ะ Now, now you may change. Okay, now we're ready to go. เราจะพร้อมกันเดินหน้าแล้วค่ะ So, they told me I shouldn't wear my glasses, but I'm sorry, I really have to. เขาบอกว่านี่จริงๆไม่ต้องใส่แว่นหรอกนะแต่ฉันจำเป็นต้องใส่แว่น
Now I see what I want to say. นี่มองเห็นแล้วแหละว่าจะดูอะไรบ้าง So, body weight management is always a bit of a challenge. การควบคุมน้ำหนักมักเป็นสิ่งท้าทายของคนที่ต้องการลดน้ำหนักทุกคนเลย It seems like it should be very simple, right? With calories in equivalent to calories out. จริงๆมันน่าจะง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมรับประทานพลังงานแคลอรี่เข้าไปเท่าไหร่ใช้ออกเท่ากันก็จบแล้วนี่ But anyone who has tried to lose weight and keep that weight off knows it's more complicated than that. แต่หลายคนที่เคยอยากจะพยายามลดน้ำหนักแล้วก็รู้ว่าจริงๆมันยุ่งยากกว่านั้นแน่นอน In fact, it seems to be so difficult that there is now a global epidemic of obesity. จริงๆมันก็ยุ่งยากมากจริงๆและซับซ้อนมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกแล้ว In 1997, the World Health Organization officially recognized there being a global epidemic of people who were overweight or obese. ตอนนี้แม้แต่องค์การอนามัยโลกเนี่ยครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยในปี 1997 ก็ระบุแล้วว่าโรคอ้วนเนี่ยเป็นโรคระบาดเลยครับ I know, isn't that amazing? Looking at the graph using my favorite food, French fries, และนี่คืออาหารโปรดของดิฉันครับ French fry we can see that in as little as 7 years, there's been a major increase in the number of people who are overweight or obese. ในช่วงระยะเวลาประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะมันทำให้ภาวะการโรคอ้วนของทั่วโลกเนี่ยครับพุ่งสูงขึ้นมากทีเดียว And associated with being overweight or obese are many chronic health problems. และนอกเหนือจากโรคอ้วนแล้วเนี่ยก็จะมีโรคอื่นๆตามกลับมาด้วยโรคเรื้อรังทั้งหลาย So to avoid those, we need to really watch our weight. เพราะฉะนั้นเพื่อจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้เราจะต้องดูแลน้ำหนักของเราให้ดี So according to the region you live in Southeast Asia, where do people in Thailand fall? และสำหรับในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประเทศไทยอยู่ตรงไหนกันเอ่ย So regarding the rates of individuals who are overweight or obese, you're in the middle. About 1 out of every 3 of you is overweight or obese. เทียบแล้วในย่านนี้เนี่ยเราอยู่กลางๆนะเนี่ยเรียกว่านับ1 2 3เจออ้วนคนหนึ่งอะ So look around, you might have some future customers. เพราะฉะนั้นมองไปข้างๆอาจจะเจอลูกค้าของเราแล้วค่ะ I'm just kidding. All of you are probably at your optimal weight or very close to it, being Nutrilite salespeople. แต่สำหรับพวกเราในห้องนี้นะหลายคนก็เรียกว่าอยู่ในระดับน้ำหนักเหมาะสมแล้วนะครับ But you may wish to move to New Zealand where you can get 66% of the population as potential customers. หลายคนอาจจะอยากเห็นกราฟนี้อยากจะย้ายไปอยู่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วเพราะว่า60%กว่าเนี่ยน่าจะเป็นลูกค้า bodykey I'm going to New Zealand. ไปนิวซีแลนด์แล้วเรา Don't do that. Don't do that. Thailand's very nice. อย่าไปเลย Yeah. So why? Why are we as a globe becoming heavier and more overweight? และทำไมเราถึงทั่วโลกเนี่ยถึงมีน้ำหนักเพิ่มเติมกันขนาดนั้นครับ Well, here are the top 6 social influences on what is supporting this trend. นี่คือตัวสิ่งที่ระบุว่าปัจจัยที่มีผลกับทำให้เกิดแนวโน้มโรคอ้วนครับ Our diets are just a lot more unhealthy overall. เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารของเราเนี่ยนะมันอาจจะไม่ทำให้สุขภาพเราดี And why do they keep choosing my favorite foods on these graphics? แล้วทำไมในกราฟนี้ชอบเอาเลือก นะอาหารที่เป็นของโปรดของดิฉันเรื่อยเลย I love hamburgers and milkshakes. I do. นะชอบแฮมเบอร์เกอร์นะและมิลค์เชคมาก And that leads to the food preference influence that makes us gain weight as well. นะเรื่องของอาหารที่ชอบรับประทานนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้อ้วน I love fat, I love salt, and I love sugar. ฉันชอบของมันชอบของที่มีรสเค็มชอบของที่มีน้ำตาลเยอะๆไง And chances are, so do many of you. และโอกาสก็จะเป็นเหมือนพวกเราหลายคนใครที่เป็นแบบนี้ช่วยยกมือให้ดูหน่อย yes Because we're made that way. เพราะว่าร่างกายเราเกิดขึ้นมาก็อย่างนั้นไง So that drives our behavior. We want something that tastes good, that feels good, that makes us feel good. เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยโดยเฉพาะลิ้นของเราเนี่ยอยากได้อะไรที่มันทำให้รสชาติดีและทำให้เรารู้สึกดีไง Don't go over there. There, just put on.
So, because food can make us feel good, if we are experiencing stress or feeling sad, we tend to eat foods that make us feel better. เพราะว่าอาหารที่รสชาติดีเนี่ยครับทำให้เรารู้สึกดีเพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่เราเครียดหรือเศร้าหรือท้ออะไรเนี่ยเรามักจะหาโอกาสกินเพื่อทำให้เรารู้สึกดีครับ I know I do. I go right for the macaroni and cheese. และอย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยไปมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมมักกะโรนีชีสแน่นอน Yeah, I don't know if you have that here, but it's really good. จะบอกให้มันอร่อยจริง All of this combined with our less active lifestyles and huge portion sizes leads to us gaining weight almost without trying. ๆและรวมทั้งปริมาณจานหรืออาหารที่เราซื้อมารับประทานนะครับรวมทั้งกิจกรรมที่เรามีน้อยลงในการทำงานหรือการอยู่ที่บ้านเนี่ยครับทำให้เรามีน้ำหนักเกินโดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย So if we realize that we may need to manage our weight a little bit better, ถ้าเกิดเรามีความตระหนักอยากจะควบคุมน้ำหนักแล้วเราก็ what are the top 5 factors that individuals look for when choosing a program to help them? ปัจจัย 5 อันดับแรกที่คนมักจะเลือกโปรแกรมลดน้ำหนักเขาจะมองหาอะไรกันบ้าง Well, I don't know about you guys, but I want something that fits into my lifestyle. สิ่งที่พวกท่านเป็นอย่างไรผมไม่รู้ดิฉันไม่รู้ฉันเนี่ยอยากหาอะไรโปรแกรมที่มันสอดคล้องกับชีวิตประจำวันของดิฉัน I want something that's really hard to follow. ฉันอยากจะได้อะไรที่ยากในการทำตามไหม No, I want it easy. I want it simple. I want it to do it for me. ฉันจะต้องการอะไรที่มันง่ายๆและทำตามได้ง่ายๆ So a program that is easy to follow and responds easily to your questions and needs is what people are looking for. รวมทั้งมันจะต้องตอบสนองความต้องการเฉพาะตัวดิฉันไม่ใช่ว่าสำหรับคนอื่น People are also looking for an easy way to track their habits and see how they're doing. รวมทั้งจะต้องมีโปรแกรมที่ดูผลความก้าวหน้าได้ง่ายๆด้วยไม่ใช่ดูได้ยากลำบาก So a program that has tools to help you with that is what people are looking for as เพราะฉะนั้น well. โปรแกรมลดน้ำหนักที่มีเครื่องไม้เครื่องมือคอยช่วยเหล่านี้แหละคือคนที่ต้องเขามองหากันอยู่ We believe that the bodykey by Nutrilite program addresses all of those requirements. เราเชื่อว่าโปรแกรมของ bodykey by Nutrilite เนี่ยจะช่วยจัดการเรื่องเหล่านี้ที่คนต้องการ And can help you unlock a new you with bodykey. และช่วยให้คุณเนี่ยนะครับปลดล็อกคุณคนใหม่ในตัวคุณออกมาได้ So let's talk a little bit about the assessment and bodykey program. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูถึง assessment หรือการประเมินของ bodykey โปรแกรมกัน It's not just a diet, it is an holistic program. มันไม่ใช่แค่การโภชนาการเท่านั้นนะแต่เป็นการดูแลน้ำหนักตัวของเราเนี่ยแบบองค์รวม And it's not just a program, it's a solution. มันไม่แค่โปรแกรมเฉยๆนะครับมันเป็นตัวแก้ไขเป็น solution ให้เราเลยค่ะ It has been designed specifically for individuals like you. มันออกแบบมาเฉพาะเลยครับสำหรับแต่ละบุคคลอย่างท่านเลยครับ And you. และท่าน And you. และท่านจริง Because you are not you, and you are not you. No individuals means something. We're all different. ๆ เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันคำว่าแต่ละคนจึงมีความหมายว่าแต่ละคนจริง So using all of the forces at work at Nutrilite behind health and wellness, knowledge of 80 years at Nutrilite, we have developed a program that can handle all of these different requirements. ๆ เพราะว่าใช้พลังของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายที่เรามีอยู่ที่นิวทริไลท์และประสบการณ์ 80 ปีเนี่ยนะทำออกมาเพื่อออกแบบมาเฉพาะคนเลย So first and foremost, when we began developing this program, we wanted to make sure it was rooted in the optimal health philosophy of Nutrilite. ตอนที่เราพัฒนาโปรแกรมนี้เราก็เอาหลักปรัชญาของนิวทริไลท์มาอยู่เป็นแกนหลักนะครับก็เพื่อของสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดของทุกท่าน It was a collaboration between many scientists. In fact, I don't think I knew many people that were not involved in this program. ก็มันเป็นความร่วมมือของนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากจริงๆบางทีฉันก็นึกไม่ออกมีใครไม่เกี่ยวข้องมันเกี่ยวข้องเยอะมาก
Everybody was working on this. ทุกคนเลยทำงานหนักคิดว่าเพื่อโปรแกรมนี้ And not just Nutrilite scientists, but we were conducting many interviews with and working with many experts in the field. มันไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของนิวทริไลท์เท่านั้นนะเรายังได้พูดคุยกับนักวิจัยชั้นนำของโลกด้วย What we understood at the beginning of this work was that one single program was not going to work for everyone. เราทำและเรารู้เลยว่ามันไม่มีโปรแกรมอันไหนโปรแกรมเดียวทำได้กับทุกคนอย่างที่เขาเรียกกันว่าซื้อเสื้อผ้าขนาดเดียวจะใช้กับทุกคนเป็นไปไม่ได้ So the science behind the program took into account these 5 different areas of importance. นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายของเราเนี่ยก็คำนึงถึง5ปัจจัยนี้ว่ามีความสำคัญกับการลดน้ำหนักครับ Number 1, we wanted to help maintain and improve quality of life. แน่นอนอันแรกคือเราต้องการให้ท่านสามารถคงคุณภาพชีวิตของท่านและทำให้มันดีขึ้นด้วย So that's more than just what you're eating. มันไม่ใช่แค่การกินเท่านั้น We needed to address balanced eating habits in addition to เราต้องการให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยในการทานอาหารให้สมดุลขึ้น daily physical activity การเคลื่อนไหวหรือการออกกำลังกายในแต่ละวัน and nutritional supplementation for any regions where there may be gaps in your diet. รวมทั้งการรับประทานเสริมเข้าไปในส่วนสารอาหารอันไหนที่อาจจะได้ไม่มากพอ And it was very evident that we needed to help individuals set realistic goals. ขณะเดียวกันต้องการให้แต่ละคนนะครับสามารถตั้งเป้าหมายที่มีความเป็นจริงได้ไม่ยากเกินไป So let's get into the actual assessment and what it hits upon. เดี๋ยวเรามาดูนะว่าการประเมินผลจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรเรามาดูรายละเอียดกัน Keeping in mind those previous 5 areas of importance, เรามาดูนะเมื่อกี้5ปัจจัยที่มีความสำคัญนะคะ the assessment asks questions and finds out about you things in these 6 areas. ในแบบประเมินนี้จะมีคำถามซึ่งถามท่านใน6เรื่องนี้ It assesses your current status of how you are eating, your diet. เขาจะประเมินตัวท่านเองนะว่าท่านเนี่ยมีนิสัยพฤติกรรมในการรับประทานอาหารอย่างไร How much you are or are not being active. และตัวท่านเองมีการเคลื่อนไหวแอคทีฟออกกำลังกายมากหรือน้อย How stressed you feel. และความรู้สึกเครียดของท่านจัดการยังไง How well you sleep และการพักผ่อนนอนหลับของท่านเก่งดีหรือเปล่า or don't. หรือนอนไม่ค่อยดี When and how much you eat. และตอนที่ท่านทานอาหารทานตอนไหนก็มีความสำคัญครับ And your mindset, are you optimistic about your weight loss or are you kind of scared about the process? และทัศนคติของท่านเช่นทัศนคติของการที่จะลดน้ำหนักอ่ะท่านรู้สึกมั่นใจหรือไม่มั่นใจกลัวหรือเปล่า Because I know it's scary. It's a big change. เพราะว่าฉันรู้เนี่ยมันน่ากลัวเพราะมันเป็นเรื่องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ It's a lot of big changes. เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายเรื่องทีเดียว And we were looking to make it as simple as possible to make you successful. และเราจะทำให้มันดูง่ายและประสบความสำเร็จได้ค่ะ So the Nutrilite Health Institute bodykey assessment incorporates all of these areas to find out more about you. เพราะฉะนั้นการประเมินของโปรแกรม bodykey by Nutrilite เนี่ยนะจะดูทุกๆเรื่องเหล่านี้เลย And then presents you with a personalized approach to help you achieve your goals. พอทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการประเมินเฉพาะบุคคลเฉพาะท่านเท่านั้นเองเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักของท่าน It is the first comprehensive global assessment that does this. และมันเป็นครั้งแรกนะที่มีโปรแกรมประเมินแบบนี้กับสุขภาพของท่าน It's research-based and personalized to help you. มันมีงานวิจัยที่เป็นอยู่เบื้องหลังว่าทำอย่างนี้แล้วได้ผลจริงๆสำหรับรายบุคคล So let's start by discussing the first area of interest, which I know we're all concerned about, diet. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มการประเมินรายละเอียดของการประเมินอันแรกเลยที่พวกคุณสนใจและรู้เลยก็คือการรับประทานอาหาร As we discussed earlier, it's more than just calories in and calories out. อย่างที่เราบอกกันแล้วว่ามันไม่ใช่แค่รับประทานพลังงานเข้าแคลอรี่อินนะแล้วก็ใช้ออกนะครับไม่ใช่ Research has indicated that the balance of nutrients like fat, protein, and carbohydrate is important. นักวิจัยเขาระบุแล้วว่าการได้รับประทานอาหารสารอาหารสมดุลระหว่างมีความสัดส่วนเหมาะสมระหว่างคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีนเนี่ยมีความสำคัญมาก The right mix or balance of those 3 important nutrients
differs for each person. เพราะว่าสัดส่วนอัน3อย่างนี้เนี่ยนะมันแปรผันไกลแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ In the past, for years, a traditional diet plan included a very low-fat eating plan. ในโปรแกรมลดน้ำหนักในอดีตเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะให้ทานอาหารที่ไขมันต่ำ But recent information indicates that there is a fairly large population of individuals who are carbohydrate sensitive. แต่งานวิจัยภายหลังก็พบว่ามีคนจำนวนมากที่มีปัญหาเป็นเรื่องความไวต่อคาร์โบไฮเดรต So those individuals may fare better on a diet that is low in carbohydrate as opposed to low in fat. สำหรับคนเหล่านั้นเนี่ยครับถ้าเกิดเขาทานแทนที่จะทานเน้นที่ไขมันต่ำถ้าเขาเน้นที่คาร์โบไฮเดรตต่ำน่าจะได้ผลดีกว่าครับ The bodykey assessment helps to define for you based on your answers what type of diet might serve you better. ในการประเมินการรับประทานอาหารของ bodykey โปรแกรมเนี่ยนะจะทำให้รู้ว่าตัวท่านเองเนี่ยเหมาะสมหรือมีแนวโน้มไปทางด้านไหนเน้นเรื่องไขมันหรือเน้นเรื่องคาร์โบไฮเดรตก็ชัดเจนIt doesn't mean that a low-fat diet will not work. It just means it might not work as rapidly or for as long of a term. มันไม่ได้หมายความว่าถ้าคนเป็นเรื่องไวคาร์โบไฮเดรตแล้วจะทานไขมันต่ำแล้วจะไม่ได้ผลไม่ใช่แต่อาจจะไม่ได้ผลเร็วหรือไม่ได้ผลระยะยาวนานเหมือนกับอีกคนหนึ่ง So this assessment has been very carefully created with validated test questions to make sure that your answers mean something. และในงานประเมินอันนี้นะครับมีการวิจัยซัพพอร์ตงานวิทยาศาสตร์ซัพพอร์ตว่าแบบประเมินนี้จะมีผลก่อท่านจริงๆเมื่อท่านตอบสิ่งเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา So the types of questions asked have been validated and tested globally to ensure the answers you get are correct. เพราะว่างานวิจัยที่ซัพพอร์ตคำถามเหล่านี้เนี่ยครับมีการประเมินกับคนทั่วโลกแล้วว่าถ้าเกิดท่านตอบอย่างถูกต้องแล้วท่านจะได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างถูกต้องด้วย So let's discuss that if you get the result of being carbohydrate sensitive, what does that mean? เรามาดูว่าถ้าเกิดท่านตอบแบบประเมินแล้วพบว่าตัวท่านเองมีความไวต่อคาร์โบไฮเดรตมันหมายความว่ายังไง Why is the diet plan that you're assigned, why is that more helpful if you're carb sensitive versus not? และดูว่าโปรแกรมที่แนะนำการทานอาหารของท่านเนี่ยนะมันเหมาะกับคนที่ไวต่อคาร์โบไฮเดรตหรือไม่ So let's discuss what happens when you consume carbohydrates. เรามาดูกันว่าเมื่อท่านรับประทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น Now, when there are individuals who are performing optimally or are not carb sensitive, that diagram is on the left. และสำหรับคนที่ทั่วๆไปแล้วไม่ได้มีความไวกับคาร์โบไฮเดรตแล้วโปรแกรมทางซ้ายเนี่ยภาพทางซ้ายจะบอกเรา If you're carb sensitive, you look to the right. และสำหรับคนที่มีความไวต่อคาร์โบไฮเดรตก็จะใช้ไดอะแกรมทางขวา And you can see that our little digested carbohydrate green car goes different places. ก็จะเห็นว่าคาร์โบไฮเดรตที่รับประทานเข้าไปมันจะไป2 เส้นทาง If you are digesting carbohydrates in the normal way or the more usual way, สำหรับท่านที่การย่อยคาร์โบไฮเดรตเป็นปกติ most of them are travel to your muscles and are taken up and stored there. และคาร์โบไฮเดรตที่รับประทานเข้าไปย่อยเข้าไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปที่กล้ามเนื้อแล้วก็ถูกสะสมที่กล้ามเนื้อเรา Like that. อย่างนั้นเอง And very little go to your liver because primarily they're going to your muscles. และมีส่วนน้อยเท่านั้นที่จะไปสะสมที่ตับค่ะ Now, if you are consuming too many carbohydrates and your insulin is not working as well as it should be, และถ้าเกิดท่านทานคาร์โบไฮเดรตเยอะแล้วก็อินซูลินเนี่ยทำงานไม่ค่อยดี so you're carb sensitive, นั่นคือแสดงว่าท่านเป็นคนที่มีแนวโน้มไวต่อคาร์โบไฮเดรต your muscles kind of ignore all of these carbohydrates that are flying by. นะกล้ามเนื้อของคุณก็จะละเลยคาร์โบไฮเดรตที่จะไปสะสมที่กล้ามเนื้อมันก็จะไม่เอา Your insulin isn't functioning as efficiently. เพราะว่าอินซูลินทำงานได้ไม่ดี So carbohydrates knock on the door, they get turned away, and they head down to your liver. เพราะฉะนั้นพอคาร์โบไฮเดรตไปที่กล้ามเนื้อแล้วไปบอกขอสะสมหน่อยมันบอกไม่เอามันก็เลยจะพุ่งลงไปที่ตับแทน And in your liver, they set up shop. They live a little bit in your liver. แล้วก็มันก็สะสมที่ไขมันที่ตับ And then if there's no more room in your liver, they head on over to your abdominal region. และถ้าเกิดมีที่ไม่พอที่จะสะสมในตับมันก็จะไปสะสมที่ช่องท้องของท่านค่ะ
and they set up shop there for a long time. และมันก็ฝังตัวอยู่ที่นั่นนานเกินไปซะแล้ว So the diet that you eat, based upon how you function, แล้วก็อาหารที่ท่านรับประทานซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าร่างกายทำงานยังไง will help you to maybe decrease that amount of weight that you gain. ก็สามารถที่จะลดน้ำหนักนะหรือการสะสมไขมันน้ำหนักเกินของท่านที่ท้องหรือส่วนอื่นได้ And help you to remove excess weight as well. และขณะเดียวกันก็สามารถกำจัดน้ำหนักส่วนเกินได้ด้วย So if you're carb sensitive, your diet will be tailored toward that diagram that was on the right hand side. และถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ตอบแบบสอบถามแล้วเป็นคนไวต่อคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะอาหารที่เขาจะแนะนำในโปรแกรมเนี่ยก็จะเคลื่อนไปแนวโน้มกับคนทางด้านขวา Your diet plan will contain lower levels of carbohydrates and less of this activity will happen. เพราะฉะนั้นอาหารที่แนะนำก็จะมีคาร์โบไฮเดรตน้อยนะและโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบภาพทางขวานี้ก็น้อยลง So the bodykey assessment will either provide you, based on your results, a dietary plan that is low in carbohydrates or a traditional plan that is low in fats. เพราะฉะนั้นการผลลัพธ์ของการตอบแบบสอบถามเนี่ยก็จะมีคำแนะนำว่าอาหารของท่านจะมีแนวโน้มทางด้านลดคาร์โบไฮเดรตหรือโดยทั่วๆไปมากกว่า These dietary plans are designed to help you lose weight more effectively and longer term. แผนนี้ก็จะช่วยท่านลดน้ำหนักได้ดีและก็ระยะยาวด้วย So that covers the bodykey assessment diet portion. เพราะฉะนั้นอันนั้นส่วนประเมินผลเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร But in addition to diet, how you eat, your meal habits are important as well. คราวนี้ก็เป็นการประเมินเกี่ยวกับนิสัยการรับประทาน So, studies show that your meal habits are critical to helping you succeed on any weight management plan. ในงานวิจัยก็พบว่านิสัยการกินนอกเหนือจากชนิดอาหารที่เราทานแล้วเนี่ยมีผลต่อการควบคุมน้ำหนัก So how many of you people don't eat breakfast? ในที่นี้ใครที่ละอาหารเช้าไม่ทานอาหารเช้าบ้างโดยนิสัยเดิม Bad people. เป็นคนแย่มาก Do it. Eat คน your คนเก่า breakfast. นะคนเก่าเพราะฉะนั้นเราก็รับประทานอาหารเช้า There are like a billion studies that show that eating breakfast is very critical to how you metabolize foods throughout the day. มีงานวิจัยมากเลยนะครับที่ระบุว่าการรับประทานอาหารเช้าเนี่ยจะช่วยสตาร์ทการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเรา It's critical to get you started correctly on your goal toward weight loss and weight เพราะ management. ฉะนั้นการเริ่มต้นเนี่ยเริ่มเผาผลาญพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เริ่มสตาร์ทตั้งแต่เช้าเลยนะจะช่วยลดน้ำหนักได้ดี How many of you eat a monster big meal late in the day? และหลายคนเนี่ยมีใครที่มีนิสัยการรับประทานอาหารเย็นเป็นมื้อใหญ่ของวันบ้างยกมือ I know, I tend to do the same ดิ thing. ฉันก็มีแนวโน้มคล้ายๆอย่างนั้น You're home, you're cooking, or you're going out with แม่ friends. พอกลับไปบ้านนะทำอาหารหรือออกไปกินข้าวกับเพื่อน Well, we need to quit that. เราจะต้องเขาชี้ตัวเองเลยเราจะเป็นต้องยกเลิกวิธีแบบนั้นนะ Well, we're not designed to really digest things very well that late in the evening. เพราะฉะนั้นร่างกายเราไม่ได้ออกแบบมาในการย่อยและใช้อาหารที่เรากินมื้อหนักตอนเย็นเลยนะครับ So eating a larger meal more toward the middle of the day is better than later. เพราะฉะนั้นทานอาหารมื้อใหญ่ของเราเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงกลางวันหรือมื้อเที่ยงแค่นั้นก็พอแล้ว So diet and our meal habits have been covered. The next section that we cover is our activity. เพราะฉะนั้นนอกจากชนิดของอาหารนะแล้วก็นิสัยการรับประทานแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวของเรา Activity is critical. Just moving is critical to helping us feel better, be more energized, and to lose weight. การเคลื่อนไหวการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากทำให้เรารู้สึกมีพลังงานมีความรู้สึกที่ดีแล้วกระฉับกระเฉงแล้วก็ยังช่วยในการลดน้ำหนักด้วย It also contributes to our quality of life. I know I feel better when I'm moving. และมันช่วยให้คุณภาพชีวิตของคุณดีด้วยดิฉันเนี่ยชอบมากเลยต้องมีการเคลื่อนไหวเนี่ย And it's good to know you don't have to be an athlete like him, which I'm not an athlete. You don't have to be a marathon runner. You don't have to be an Olympian. คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักกีฬาหรือนักวิ่งมาราธอนหรือนักกีฬาโอลิมปิกหรอกในการเคลื่อนไหว
little movements sincerely add up and benefit you tremendously. แนะนำว่าแม้แต่การเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆที่เราทำสม่ำเสมอสะสมไปมันจะช่วยได้ The more you move, the more efficient your metabolism becomes. ยิ่งคุณเคลื่อนไหวมากการเผาผลาญพลังงานยิ่งดีขึ้น So I am metabolizing like crazy after my little dance up here. ดิฉันเนี่ยมีการเผาผลาญพลังงานได้มากเลยหลังจากมีการเคลื่อนไหวหรือเต้นรำ And so even little movements a day, making sure you take a little walk now and then, it can add up to almost 200 calories that you reduce. แค่การเคลื่อนไหวลุกจากโต๊ะเดินไปเดินมาเนี่ยครับทั้งวันท่านสะสมการเผาได้ถึง200กิโลแคลอรี่ทีเดียว Some other benefits, as you can see in this diagram above, และที่เห็นไดอะแกรมในจอนี้ are that it can increase your insulin response level. รวมทั้งการเคลื่อนไหวจะช่วยพัฒนาการใช้ของการทำงานของอินซูลินได้ดีขึ้นด้วย So if you're eating carbohydrates, your muscles are more likely to welcome them in as opposed to say, go to your liver. และถ้าเกิดท่านเคลื่อนไหวนะกล้ามเนื้อของท่านจะต้อนรับการสะสมพลังงานคือเสริมกล้ามเนื้อให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าไม่เคลื่อนไหวนะพอเข้ามาก็รับเข้าได้ And also, many studies have shown that increased activity are directly related to improved sleeping habits, mood, and decreased stress levels. และมีงานวิจัยเยอะแยะเลยบอกว่าถ้าเกิดท่านเคลื่อนไหวอยู่มากๆอยู่บ่อยๆเนี่ยนะจะช่วยให้ลดความเครียดได้ทำให้การพักผ่อนนอนหลับได้ดีขึ้นด้วย I feel better already. ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วตอนนี้เคลื่อนไหวไปหน่อย Got it. Uh-oh. So activity. The body key assessment asks you questions about what your personal activity level currently is. ในแบบประเมินเนี่ยเขาจะถามตัวท่านนะว่าปกติเนี่ยการเคลื่อนไหวปกติของท่านเป็นอย่างไร And provide suggestions and a program for you to help you change your activity. ก็จะมีการแนะนำว่าท่านควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเคลื่อนไหวและพฤติกรรมการออกกำลังกายสองอย่างนี้ให้เหมาะสมดีขึ้น It can give you recommendations both in a general, more relaxed movement activity area or more structured activity. จะมีการแนะนำทั้งการเคลื่อนไหวโดยปกติในชีวิตประจำวันเช่นลุกขึ้นเดินอะไรบ่อยขึ้นหรือการออกกำลังกายเป็นรูปแบบ The important thing to remember is that start slowly. Don't be overwhelmed by those goals. เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยในพฤติกรรมเหล่านี้อย่าทำให้รู้สึกตกใจโอ้โหต้องทำมากขนาดนั้นอย่าไปตกใจกลัว We can't be expected to run a marathon or, dance immediately when we get started with this program. เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นนะอย่าไปคิดถึงกับโอ้โหเหมือนกับวิ่งมาราธอนหรือเต้นรำแบบสุดเหวี่ยงนะ Remember, getting activity is easier than you think. เพราะฉะนั้นการเริ่มมีการเคลื่อนไหวเนี่ยง่ายกว่าที่คุณคิดแน่นอน Working in your garden, taking a walk with your child, แม้แต่การทำสวนเล็กๆน้อยๆการเดินไปกับลูกหลาน or dancing with your translator. หรือว่าเต้นรำกับผู้แปล It all adds up. ทุกอย่างก็สะสมไปเล็กๆน้อย And that feeds into our next section, which is activity relates to mindset. ๆสิ่งนี้ก็จะเชื่อมโยงกับอีกสิ่งหนึ่งก็คือทัศนคติหรือ mindset ของท่าน Mindset is a thing unto itself, but for me, activity and mindset are directly related. ถึงแม้มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับดิฉันแล้วมันสองเรื่องนี้การเคลื่อนไหวกับ mindset เนี่ยนะครับทัศนคติมันเกี่ยวโยงกัน The body key assessment will help you understand what your current mindset is. ในการแบบประเมินนี้จะทดสอบและตอบคำถามท่านกลับมาว่าตัวท่านเองมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร And we are all different. Although, as a group of ABOs, I think most of you are going to be really optimistic. ทุกคนเนี่ยแตกต่างกันถึงแม้แต่ว่าพวกกลุ่ม ABO เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีความคิดเชิงบวก Yay! จริงไหม Yeah!